ท่านเศรษฐีก็บอกโอ้ยจนป่านนี้แล้วทำไมมันถึงไม่จบไม่สิ้นสักทีเล่าเรื่องตอนต่อไปสักทีสิวะแกน่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจอกันกับใครอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะมีนิทานไทยอีกเรื่องนึงมาฝากให้เพื่อนๆฟังกันค่ะเป็นนิทานเรื่องนิทานไม่รู้จบค่ะเพื่อนๆพอจะจินตนาการออกไหมคะว่าไอ้นิทานไม่รู้จบนี่มันจะเป็นยังไงแล้วเพื่อนๆต้องใช้เวลาแค่ไหนถึงจะฟังที่แคร์เล่าจนกว่ามันจะจบแคร์ไม่ได้เป็นคนเล่านิทานไม่รู้จบเองหรอกค่ะแต่ในเรื่องอ่ะมีคนคนนึงเล่าให้อีกคนคนนึงเรามาเริ่มกันเลยนะคะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเศรษฐีผู้หนึ่งค่ะมีลูกสาวกำลังอยู่ในวัยสวยเลยอยู่ในวัยที่จะต้องแต่งงานออกเหย้าออกเรือนได้แล้วค่ะแต่ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างห่วงลูกสาวมากท่านแล้วนอกจากนี้ก็คือท่านก็เป็นคนที่ชอบฟังนิทานมากๆเช่นกันค่ะด้วยความที่ว่าอยากจะได้ลูกเขยที่สามารถพูดเก่งๆหรือเล่านิทานเก่งๆสนุกๆหลายๆเรื่องเผื่อว่าจะต้องอยู่ด้วยกันเพื่อนๆก็ทราบใช่ไหมคะว่าคนไทยเนี่ยลูกเขยแต่งเข้าบ้านของลูกสะใภ้ก็คือถ้าเกิดคนไทยสมัยก่อนแต่งงานเนี่ยลูกเขยหรือฝ่ายสามีของภรรยาต้องย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านภรรยาค่ะฉะนั้นเศรษฐีก็เลยหวังไว้ว่าอยากได้ผู้ชายที่ดีและเรียบพร้อมแล้วก็เล่านิทานเก่งๆมาเป็นลูกเขยเพราะวันว่างๆจะได้เล่าให้ตัวเองฟังเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะแต่ท่านก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตั้งกฎขึ้นมาได้ว่าถ้าเกิดใครสามารถเล่านิทานไม่รู้จบได้เนี่ยจะให้แต่งงานกับลูกสาวฟรีๆเลยแต่พอประกาศไปแล้วคนส่วนมากได้ยินนะคะที่เป็นผู้ชายเขาได้ยินข่าวแบบโอ้จะได้แต่งกับผู้หญิงแล้วก็ได้ไปอยู่ช่วยพ่อตาด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็พากันไปสมัครบางคนคิดว่าตัวเองเนี่ยเล่านิทานได้สนุกสุดๆแล้วก็ไปสมัครแต่ก็ไม่ว่าจะเรื่องสั้นหรือเรื่องยาวยังไงเรื่องนั้นก็ต้องจบลงอยู่ดีค่ะก็เลยไม่รู้ว่าตกลงนิทานที่ไม่รู้จบของท่านเศรษฐีมันออกมาเป็นแบบไหนชายหนุ่มทั้งหลายแหละก็คว้าน้ำเหลวนะคะก็คือนิทานจบแล้วพอนิทานจบท่านก็ไม่ได้อนุญาตให้เล่าเรื่องซ้ำนะคะหรือเรื่องต่อไปคือเรื่องเดียวแล้วต้องห้ามจบทีนี้มันก็เหมือนเป็นการที่ว่าโหยากมากๆเลยที่ว่าใครจะสามารถเล่าได้ถึงขนาดนั้นใช่ไหมคะแต่แล้วก็มีชายหนุ่มคนนึงค่ะเขาได้ยินข่าวเรื่องนี้เหมือนกันก็เลยอยากจะลองดูบ้างเขาก็เลยเข้ามาไหว้ท่านเศรษฐีคนนั้นแล้วก็บอกว่าตัวเองอยากจะรับสมัครเป็นลูกเขยแล้วก็มีนิทานเล่าให้ฟังด้วยนิทานไม่รู้จบของจริงแน่ๆเศรษฐีก็ตอบตกลงแล้วก็ยอมให้ชายหนุ่มเข้ามาในบ้านแล้วท่านก็รอฟังนิทานชายหนุ่มก็กระแอม1 ครั้ง แล้วก็ตั้งต้นเล่านิทานให้ท่านเศรษฐีฟังค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนก2 ผัวเมียอาศัยอยู่แถวยุ้งข้าววันหนึ่งนกทั้ง2 ตัวนั้นก็สังเกตเห็นว่ายุ้งข้าวมีรอยเจาะจากหนูเป็นช่องเล็กๆพอที่ตัวเองจะบินเข้าไปข้างในยุ้งได้นก2 ผัวเมียก็ได้ขโมยเมล็ดข้าวที่อยู่ในยุ้งนั้นนก2 ผัวเมียนั้นได้โอกาสที่ว่าเห็นว่ามีช่องตะข่ายทะลุพอที่จะเข้าไปข้างในยุ้งฉางได้ก็ผลัดกันเข้าผลัดกันออกพอตัวเมียบินออกตัวผู้ก็บินเข้าพอตัวผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกพอตัวผู้บินออกตัวเมียก็บินเข้าพอตัวผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกเล่าซ้ำแบบนี้วนไปวนมาจนท่านเศรษฐีถามนี่มันจะวนไปถึงไหนกันเนี่ยฮะพอหนุ่มที่คนเล่าก็ยิ้มก็หย่องบอกว่ายังครับ
มันจะบินเข้าบินออกอยู่อย่างนี้จนกว่าจะได้ข้าวที่มันพอใจพอยุ้งมันรั่วนี่ครับนกก็แสบขโมยทีละเมล็ดสบายเลยทีนี้ท่านเศรษฐีก็ตะลึงพลึงเพลิดแล้วก็เริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยชอบมาพากลอะไรแล้วแต่ก็ยังอดทนนั่งฟังต่อชายผู้นั้นก็เล่าให้ฟังต่อว่าเมื่อตัวผู้บินออกตัวเมียก็บินเข้าเมื่อตัวผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกเมื่อตัวผู้บินออกตัวเมียก็บินเข้าเมื่อตัวผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกพูดอย่างนี้มาเป็นชั่วโมงจากชั่วโมงก็กลายเป็นครึ่งวันจากครึ่งวันก็กลายเป็น1 คืนและระหว่างที่ชายหนุ่มผู้นั้นเล่าวกวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็มีลูกสาวท่านเศรษฐีท่านมาเห็นเข้าเขาก็เลยเอาตักน้ำตักท่ามาให้ดื่มฝ่ายผู้ชายเห็นโอ้โหลูกสาวเศรษฐีสวยแถมดูเหมือนจะมีใจให้ด้วยเขาตักน้ำมาให้เราดื่มก็เลยมีกำลังใจฮึดสู้ต่อก็ท่องประโยคนั้นต่อไปเรื่อยๆค่ะเมื่อตัวผู้บินออกตัวเมียก็บินเข้าครั้นเมื่อตัวผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกเมื่อตัวผู้บินออกตัวเมียก็บินเข้าครั้นพอตัวผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกพูดอย่างนี้นอกจากที่จะได้น้ำดื่มแล้วนะคะแม้กระทั่งตอนที่ถึงเวลารับประทานอาหารค่ะชายหนุ่มผู้นั้นก็รับประทานอาหารไปแล้วก็พูดวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ค่ะไม่ยอมลดละผ่านไป1 คืนแล้วส่วนฝ่ายหญิงก็รู้สึกประทับใจที่ว่าผู้ชายคนนี้ดูมีความเพียรพยายามดีนะไม่ยอมลดลาวาศอกเลยพูดแบบนี้ต้องเมื่อยปากมากแน่ๆแถมพูดได้ไม่ค่อยหยุดนางก็เลยพยายามสรรหาตักน้ำตักท่าหาขนมหาของว่างหาอาหารมาให้ทานระหว่างที่เล่ารวมทั้งให้พ่อด้วยนะคะไม่ได้ให้ชายหนุ่มคนเดียวเขาก็ให้ทานกัน2 คนพอผ่านไปเข้าวันที่3ชายหนุ่มก็หลับตื่นกับท่านเศรษฐีแล้วค่ะพอชายหนุ่มเห็นว่าท่านเศรษฐีตื่นแล้วตัวเองก็ตื่นขึ้นมาเล่าต่อพอเห็นท่านเศรษฐีหลับก็หลับด้วยแต่จะชิงตื่นก่อนท่านเศรษฐีตลอดเลยเพื่อว่าพอท่านเศรษฐีตื่นขึ้นมาแล้วก็จะได้ฟังนิทานต่อชายหนุ่มก็เล่าวนไปวนมาอย่างนี้อยู่ค่ะพอผ่านไปได้สักประมาณ1 อาทิตย์ได้ท่านเศรษฐีก็บอกโอ้ยจนป่านนี้แล้วทำไมมันถึงไม่จบไม่สิ้นสักทีเล่าเรื่องตอนต่อไปสักทีสิวะแกน่ะชายหนุ่มก็ตอบว่ายังครับยังในยุ้งของท่านเศรษฐีน่ะในยุ้งข้าวน่ะยังมีข้าวเหลืออยู่อีกตั้งเยอะนี่มันงับทีละอันนะครับมันคาบออกมาทีละเมล็ดนะครับมันก็เลยวนไปวนมาอย่างนี้ยังไม่ได้เศษ1/4ของยุ้งเลยด้วยซ้ำแล้วเขาก็พูดต่อค่ะเมื่อตัวผู้บินออกตัวเมียก็บินเข้าแล้วผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกก็พูดวนอยู่อย่างนี้ท่านเศรษฐีก็บอกให้มันได้อย่างนี้สิเอาสิเอาเลยถ้าแกคิดว่าแกมีปัญญาที่จะเล่าให้ฉันฟังได้ตลอดรอดฝั่งไอ้ฉันน่ะมันก็แค่รำคาญหูเฉยๆแต่แกน่ะเสียงจะแหบตายมาวัดกันเลยเอาเลยใครจะแน่กว่ากันมาเลยท่านเศรษฐีก็รู้แล้วว่ากำลังจะตกกลอุบายของชายผู้นี้ก็เลยพยายามที่จะนั่งฟังต่อไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะเบื่อเต็มทนแล้วก็ตามส่วนทางฝ่ายลูกสาวของเศรษฐีก็ยิ่งมองที่ชายหนุ่มคนนั้นก็เริ่มรู้สึกมีใจให้แล้วเพราะว่านางเองในชีวิตของนางเนี่ยก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนจะทรหดอดทนได้ถึงขนาดนี้เลยที่ว่ามาเล่าอะไรก็ไม่รู้วนไปวนมาอย่างนี้ผ่านไปเกือบอาทิตย์กว่าๆแล้วก็ยังไม่ลดลาวาศอกจนกระทั่งท่านเศรษฐีก็ฟังอดทนฟังอยู่อย่างนั้นนั่งฟังหิวลูกสาวก็เอาข้าวมาให้กินพอง่วงก็หลับพอตื่นขึ้นมาก็ยังเล่าไม่จบสักทีก็เป็นนกวนออกวนเข้าอยู่อย่างนั้นผ่านไปถึงวันที่15พ่อตาก็เริ่มไม่ไหวแล้วสุดท้ายแกก็เลยถามว่าเฮ้ยนกไอ้2 ผัวเมียเนี่ยมันได้ข้าวกันไปเท่าไหร่แล้วว่าทำไมมันไม่เลิกสักทีฝ่ายชายหนุ่มก็บอกว่ายังครับท่านยังได้ไม่ถึงครึ่งยุ้งเลยแค่นิดเดียวเองโอ้ยนี่แกกะจะให้มันขโมยหมดยุ้งเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่จำเป็นต้องขโมยหมวดยุ้งก็ได้มั้งครับ หรือท่านเศรษฐีอยากจะให้ขโมยหมวดยุ้งก็อาจจะต้องเป็นตีไปสักประมาณ6 เดือนถึง7 เดือนก็ครับกว่าจะหมดยุ้งแต่ผมว่าให้มันได้เกินครึ่งหนึ่งของยุ้งก่อนดีกว่าแล้วชายคนนั้นก็พูดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งผ่านเข้าไปจะได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะนิทานก็ยังคงวนอยู่อย่างนั้นจนในที่สุดท่านเศรษฐีก็เริ่มอดรนทนไม่ไหวแล้วก็เริ่มใกล้จะไล่ออกปากให้ชายคนนี้กลับบ้านไปได้แล้วแต่ว่าชายคนนี้บอกว่ายังครับผมยังกลับบ้านไม่ได้นิทานมันยังไม่จบเลยแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ยังท่องวนไปวนมาอยู่พอเวลาผ่านไปนานกว่านั้นท่านเศรษฐีก็เริ่มเอื้อมละอาเบื่อเหลือเกินว่ามันก็วนกันไปอยู่อย่างเนี้ยไม่จบไม่สิ้นสักทีส่วนผู้ชายตอนแรกๆพอเล่าเสียงดังฟังชัดหลังๆมันผ่านมาหลายวันแล้วค่ะเป็นเดือนแล้วเสียงเริ่มจะไม่มีแล้วก็เลยเข้าไปใกล้ๆท่านเศรษฐีแล้วก็ไปกระซิบเบาๆที่หูท่านเศรษฐีว่าเมื่อตัวผู้บินออกตัวเมียก็บินเข้าเมื่อตัวผู้บินเข้าตัวเมียก็บินออกพูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะพูดอยู่อย่างนี้จนแบบท่านเศรษฐีบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยกูยอมแพ้แล้วโอ้ยยอมแพ้แล้วไม่ไหวแล้วเล่าอะไรของแกวันเนี้ยท่านชายหนุ่มได้ยินดังนั้นก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจบอกว่าเย่ในที่สุดผมก็ชนะแล้วผมก็สามารถที่จะแต่งงานกับลูกสาวท่านได้แล้วใช่ไหมครับจริงๆอ่ะผมมีนิทานหลายเรื่องเลยครับที่ว่าสนุกเรื่องที่แบบยาวกำลังดีให้ท่านเศรษฐีฟังเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเลยครับจริงๆไม่ใช่แค่นิทานไม่รู้จบหรอกผมเป็นนักเล่านิทานมีหลายเรื่องเลยที่จะเล่าให้ท่านเศรษฐีฟังครับต่อจากนี้ไปท่านเศรษฐีก็บอกทำไมไม่บอกฉันแต่แรกนะปล่อยให้นั่งเสียเวลามาเป็นเดือนท่านเศรษฐีก็เลยอนุญาตให้ชายหนุ่มคนนี้แต่งงานกับลูกสาวแล้วอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบนิทานเรื่องนี้ไหมคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แคร์ด้วยนะคะนิทานต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นได้โปรดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย